แนะนำตัวก่อนนะครับลุงเรียกลุงก่อนนะเสรีเป็นหัวหน้าปัจจุบันนี้เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรโดยต้นก็อยู่ที่นี่สังเกตดูไหมพอเราเลยจากตรงนู้นมานะตรงนี้เริ่มมีความเขียวเราวิธีแก้อย่างนึงเราทำเกษตรสมมติว่าที่เราเนี่ยเรารู้ว่าสภาพดินไม่ดีจุดหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือใส่กระถางแต่ในตรงนั้นเป็นปุ๋ยหมักที่ผมหมักจากทลายปาล์มถ้าเราหมักไว้นานๆพวกนี้จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยพวกนี้เราก็ไม่ทิ้งเวลาเรารดน้ำเนี่ยพวกนี้จะเป็นตัวอุ้มน้ำได้ดีเนี่ยสภาพดินมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็หน้าแรงนี่หญ้าอย่าตัดไว้ให้มันคุมดินจะเป็นดินทรายมากขึ้นเราต้องใช้วิธีการปรับปรุงดินเนี่ยปุ๋ยหมักที่เราเห็นพอหมักเสร็จนี่เราใช้สูตรหมักก็คือทลายปาล์มปุ๋ยยูเรียแล้วก็สารเร่งโพด1ตรงแดงๆที่เห็นนะหมักไว้3 เดือนแต่ทุก15 วันจะต้องปรับกรองปรับมันจะได้ปุ๋ยออกมาในสภาพนี้สังเกตว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยนี่นะปกตินี่ถ้าดินพวกนี้ดินจะแข็งแต่เราใช้พวกนี้ต้นไม้เจริญนี่จะมีความเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็จุลินทรีย์ในดินจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ดินจะร่วนซุยแล้วก็อย่างหนึ่งสารเร่ง2น้ำหมักคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่อันนี้เป็นตัวที่บำรุงต้นปลูกลำไยพวกนี้ต้นลำไยพวกนี้นะผมใช้ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นให้ต้นไม้เจริญเติบโตสารเร่งน้ำหมักชีวภาพ2เวลาเราใช้รดต้นไม้นี่นะ4 ช้อนกินข้าวกับน้ำ20 ลิตรเพื่อสร้างจุลินทรีย์ในดินให้ดินร่วนอันนี้ส่วนผสมที่เอามาทำนี่จะเป็นสับปะรดและสารเร่ง2นะครับของพัฒนาที่ดินนิโคเจแล้วก็กากน้ำตาล3 อย่างแค่นั้นเองนะแล้วก็หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกไอ้นั่นนะการจะใช้ไม่ใช้เราสังเกตง่ายอย่างนี้ถ้าในกองนี่ถ้าเราเปิดมาในกองนี่ยังร้อนยังใช้ไม่ได้ต้นไม้จะตายกินได้นะคือถ้าสภาพดินเราไม่ดีนี่เราต้องทำดินปลูกเองแต่เวลาเราปลูกง่ายใหม่นี่ใช้ดินตัวนี้เราก็หลุมด้านบนแล้วก็ใส่ดินพวกนี้เพราะดินที่พวกนี้เราจะใช้ส่วนผสมนี่ก็คือหน้าดินนี่ก็คือเราขุดจากตรงนั้นผมมีกองดินนี่หน้าดินถ้าเกิดเราไม่ซื้อหน้าดินเราเอาจากในสวนก็ได้แต่หน้าดินเนี่ยเขาจะนับอย่างนี้ลึกลงไป1 เมตรก็คือหน้าดินนะอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องใช้วิธีนี้เอาหญ้าคลุมโคนไว้เพื่อรักษาความชื้นแต่ว่าถ้าเราไม่คลุมแล้วมันจะยังไงเริ่มเหี่ยวเฉานี่ก็รดน้ำเมื่อเช้าเองนะมันมีอาการแค่เดียวเองมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ไม่กินแล้วครับ อย่ากดดันไม่หวานอย่า นะไม่กิน ไม่มันจะไม่ค่อยหวาน ใช่ กดดันอย่ากดดัน เป็นนี่มันใหญ่อะ ไม่ค่อยหวานปกติ เอาไม่กิน ไม่มีเม็ดเลย ให้ดู รีบดูอะไร กินเลยแย้มว้า หวานไหม หวานเจี๊ยบเลยนะ ถ้าลูกเล็กหวานนะครับแล้วก็อุปสรรคในการทำเกษตรของเกษตรกรทั่วไปทุกคนเลย1 สภาพอากาศณวันนี้เนี่ยเรามีประสบปัญหาคือความร้อนจัดถ้าเกิดมันร้อนจัดตรงนี้เนี่ยผลผลิตนี่อย่างลำไยเนี่ยบางช่อบางลูกเลยนะเนื้อจะแห้งเลยเพราะว่ามันโดนความร้อนจัดจริงๆแล้วมันจะมีน้ำอยู่บ้างก็ถ้าโดนความร้อนจัดความหวานจะระเหยหมดเมื่อที่เราไปดูในขอบลายน้ำจะมีที่ไม่พอทีนี้ผมแก้ปัญหาวิธีการก็คือเราจะต้องรดน้ำก็คือวันนี้รดโซนฝั่งนี้นะครับวันหลังนี้รดโซนฝั่งนี้จริงๆแล้วน้ำเราใช้ทุกวันเลยแต่ว่าปริมาณการใช้น้ำต่อวันจะลดลงนี่คือที่แก้ปัญหาแต่ถือว่าแก้ข้าวถูกเพราะว่าเล่นจากเกษตรกรเราต้องหาวิธีการนะครับถ้าคนจะทำเกษตรครั้งแรกนะจุดแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนเพื่อนเลยนะ1 สภาพดินต้องวัดค่า pH ดินก่อนถ้าเราวัดค่า pH ดินถ้าเราจะรู้ว่าค่าดินเท่าไหร่อย่างของผมนี่ทำสวนครั้งแรกผม4 กว่า4ไม่ถึง 4.5ด้วยซ้ำถือว่าดินไม่ดีพอเรารู้สภาพดินว่าดินเรา pH ดินเท่านี้เราก็เริ่มปรับปรุงดินเราถ้าดินไม่ดีก็ใช้ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะว่าเราจะปรับปรุงยังไงแล้วก็ของผมนี่ใช้สารเคมีน้อยมากใช้ในกรณีที่มีการระบาดของโรคเรื่องมะเร็งอย่างไม้ผลนี่เราใช้ปุ๋ยเคมีแต่เราใช้สลับกับปุ๋ยชีวภาพสลับกันอันนี้ฝากเกษตรกรรุ่นใหม่ถ้าเกิดว่าเราจะทำเกษตรเนี่ย1 ต้องเรียนรู้เรื่องดินก่อนนะเรื่องไม้ผลที่เราจะมาปลูกว่ามันเป็นยังไงถ้ามาเลือกผิดพลาดแล้วก็ผมที่เล่าให้ฟังนี่ขาดทุนหายเป็นพันไม่คิดผมซื้อจากนครนายกมา148 ต้นตัวเลือกกิ่งมาเหลือที่นั่นคนแค่นี้ตรงนั้นต้นไม้ตรงนั้นเต็มเอามาปลูกไม่ได้เรียนรู้มันเลยเนื่องจากว่าเราเคยเห็นว่ามะปรางมะปริงบ้านเรามันเป็นแต่เราไม่ได้เก็บข้อมูลว่ากี่ปีมันถึงจะเป็นทีนึงก็เลยผิดพลาดเกษตรกรรุ่นใหม่นี่ต้องรู้จักกับต้นไม้ที่เรามาปลูกก่อนถ้าไม่รู้จักเราพลาดเลยนะ โอเค ครับนะก็ฝากไว้